ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อนนะครับทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายทางด้านของหน่วยงานทหารเองนะครับก็เดินหน้าในการที่จะซ่อมแซมแล้วก็ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นครับเราไปเริ่มกันที่จังหวัดลำปางนะครับมณฑลทหารบกที่32จังหวัดลำปางส่งกำลังพลเข้าไปช่วยเหลือเก็บรื้อซากปรักหักพังพร้อมกับซ่อมแซมหลังคาเรือนของราษฎรที่ได้รับความเสียหายจากพายุฤดูร้อนพัดถล่มในตำบลบ้านขออำเภอเมืองปานเกือบ300หลังร่วมกับเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะที่วัดพระธาตุจอมก้อยถูกแรงพายุพัดหลังคาอาคารเก็บของกุฏิสงฆ์แล้วก็ห้องน้ำเสียหายทั้งหมดเลยครับ